สำหรับรถที่เรารีสตอร์และอยากจะมาใช้อยู่ในทุกวันนี้อย่างสนุกเนี่ยนะครับผมขอทำอยู่3อย่างที่1คือในเรื่องของเบรกนะครับเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของโชคอัพเรื่องที่3ก็คือระบบระบายความร้อนถ้า3ส่วนนี้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยแปลว่ารถเนี่ยไปไหนก็ได้เราทำแล้วเราขับไปไหนก็ได้เนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งผมชยานินท์ เทพาคำและนี่คือ Ferrari 308 GTB ของผมFerrari ที่เป็นเครื่อง V8 เครื่องแรกเนี่ยมันก็คือ Ferrari 308 นะครับที่ออกมาก็เป็น GTB ออกมาก่อนนะฮะตัวถังก็จะเป็น Fiberglass แต่ข้อสำคัญก็คือเขาเปลี่ยนจากรุ่น Dino เนี่ยซึ่งเป็นเครื่อง V6 มาเป็นเครื่อง V8 วางกลางรุ่นแรกของ Ferrariวันที่คิดว่าอยากจะได้รถ Ferrari 308 เนี่ยคือตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้ Ferrari 308 ต้องเป็น GTB ด้วยเพราะไม่ชอบ Body GTS นะครับอยากได้เป็นคูปแล้วก็อยากได้เครื่องคาบูในมุมมองของรถ Ferrari เนี่ยเราก็ต้องมองว่ารถรุ่นไหนที่เราเหมือนกับคุ้นตามันคือ Ferrari ที่แบบเราเห็นเป็นครั้งแรกอะเผอิญไปเจอประธานชมรม Ferrari ซึ่งก็สนิทกันก็เลยฝากรบกวนให้เขาช่วยหาให้เขาก็หามาให้จนได้แล้วพอได้มาปุ๊บมันก็ตรงสเปคตามที่ต้องการหมดรถคันนี้มาเป็นสีแดงแต่ว่าเราก็มีระบบการตรวจสอบข้อมูลจากศูนย์ Ferrari ในเมืองไทยเราก็ได้รู้ว่ารถคันนี้จริงๆออกจากโรงงานมาเขาเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ภายในเขาเป็นสีดำแต่ว่าตอนที่ได้มารถสีแดงภายในสีครีมถ้าเกิดทำรถทั้งทีเนี่ยอยากจะทำให้กลับไปเป็นเหมือนอย่างออริจินอลออกมาจากโรงงานให้มากที่สุดมันก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรเพราะว่าบอดี้ของ Ferrari มันเป็นแฮนด์เมดเพราะฉะนั้นคุณจะทำให้ซ้ายกับขวาเท่ากันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และถ้าเกิดมันเท่ากันมันก็จะขาดเสน่ห์ของความเป็นรถแฮนด์เมดที่สัมผัสกับรถมาตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเป็นคนชอบทำเองนะครับชอบศึกษาแล้วก็รถคันไหนที่ชอบเนี่ยสิ่งสำคัญคือจะชอบซื้อแมนนวลมาก่อนตั้งแต่แรกเลยปกติมีก่อนซื้อรถเกือบจะทุกคันเพราะว่าจะมานั่งดูศึกษามันมีความน่าสนใจคือมันไม่ใช่สวยอย่างเดียวในบางกรณีเราก็อยากที่จะรู้ว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นเขาเป็นมาอย่างไรเราซื้อมาแล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างผมมีที่อยู่ที่ทำงานนะครับผมมีเพื่อนร่วมงานที่ชอบรถเหมือนกันนะครับที่คิดว่าเวลาเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์บางทีเรามารวมตัวกันเรามาค่อยๆลื้อไปมันก็เหมือนได้ลื้อทุกวันทำงานเสร็จมีช่วงเวลาว่างช่วงไหนผมก็บางทีก็มาชั่วโมง1 2 ชั่วโมงก็มาทำในส่วนของฮอบบี้ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นต่อไปผมว่ามันเป็นความภูมิใจนะเพราะว่าคือรถแบบนี้มันก็ไม่ได้หาทำได้ง่ายๆโดยปกติแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มารวมตัวกันเนี่ยก็เป็นคนที่สนใจรถโบราณด้วยกันทั้งหมดบางทีเขาก็ได้ความรู้กลับไปแล้วบางทีเขาก็มีความชำนาญเฉพาะทางมากกว่าผมด้วยซ้ำคือเราเนี่ยอาศัยความรักอาศัยความ
สนุกในการที่ได้ทำแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้มีความรู้หรือเก่งไปหมดทุกด้านเพราะฉะนั้นเองก็อาศัยคนที่มีความรู้โดยตรงบางทีเข้ามาช่วยก็ดีเหมือนกันเวลาที่ผมทำรถเนี่ยผมก็คิดไปตลอดเลยว่าเราอยากจะได้อารมณ์ของรถคันนี้เหมือนวันที่มันออกจากโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากระบบคาร์บูเรเตอร์จะเป็นแบบสแตนดาร์ดเหมือนเดิมแล้วเนี่ยผมยังไล่ไปถึงเฮดเดอร์ก็ยังเป็นเฮดเดอร์เดิมนะครับหม้อพักก็ยังไปหา Neo Stock มาใส่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากรู้แล้วว่าเสียงเนี่ยเดิมๆวันนั้นของคนที่ได้ขับรถที่สมบูรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงบางทีเนี่ยเวลาเราได้ขับรถที่แบบเต็มคันเร่งแปลว่าเราขับรถที่ไม่เร็วมากแต่เราขับได้เร็วเนี่ยมันย่อมสนุกกว่าการขับรถที่เร็วมากๆแต่เราเหยียบคันเร่งได้นิดเดียวอะเวลาเลี้ยวมันให้ความรู้สึกตอบสนองขึ้นมาที่ตัวเราคนขับในทุก movement ที่เราทำกับรถ feeling เต็มสิ่งสำคัญที่สุดเวลาไปไหนเนี่ยเวลาคนที่เขามองด้วยความสายตาที่มันยิ้มแย้มอ่ะเขาบอกมันน่ารักรถน่ารักเขาไม่ได้มองเป็นรถโอ้โหคนนี้ขับรถซุปเปอร์คาร์มาเหรอภาพจากคนนอกที่มองเข้ามาเราสัมผัสได้ก็รู้สึกดีอารมณ์นั้นนะครับที่ผมบอกว่ารถโบราณมันขับสนุกแบบนี้ขับขี่รถแบบนี้ก็ต้องใส่ใจเพราะเราต้องรู้จักเขาพอสมควรถึงจะขับเขาไปไหนมาไหนได้